สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกที่รักทุกท่านนะครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับต้อมอินเตอร์นักคิดนักคำนวณนะครับนะก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของงวดวันที่16เดือน11ปี2560นะครับวันนี้ก็จะมานำเสนอสูตรเลขเด่นบนนะครับเลขเด่น3ตัวบนนะครับนะนี่ก็สูตรแรกนะครับประจำงวดวันที่16นะครับนะก็มาดูกันเลยครับว่างวดวันที่16เดือน11ปี2560นี่ข้างบนจะได้เด่นตัวไหนบ้างนะครับก็การทำของผมก็เหมือนเดิมนะครับใช้สูตรทั้งหมด2สูตรนะครับนะเดินมาแล้ว250งวดนะครับนะก็คือเข้ามาแล้วนะครับเลขพวกนี้เข้ามาแล้ว250งวดนะครับงวดต่อไปจะเป็นงวดที่251นะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูกันนะครับนะว่างวดนี้จะได้เด่นตัวไหนนะครับนะ ต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีว่าเพิ่งจะฟื้นจากไข้นะครับนะแล้วก็ยังมีอาการไออยู่นะครับแล้วก็เจ็บคอด้วยแต่ก็จำเป็นนะครับนะต้องทำสูตรมาให้เพื่อนๆสมาชิกได้ดูได้ชมกันนะครับนะก็จาก2สูตรนะครับเดินมาแล้ว250งวดมาชนกันนะครับก็ได้เลขเด่น02356นะครับ02356เพราะฉะนั้นเลข3ตัวบนประจำงวดวันที่16เดือน11ปี2560 02356จะต้องมาให้เห็นอย่างน้อย1ตัวถูกไหมครับจะต้องมาอย่างน้อย1ตัวนะครับท่านสามารถเอาเลขตรงนี้ไปตัดเลขโต๊ดได้ตัดชุดโต๊ดได้ไปตัด2ตัวตรงได้อะไรได้นะครับสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เลขที่ผ่านมาของเราตรงนี้นะครับก็เข้าตลอดนะท่านก็สามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับนะไปดูย้อนหลังได้อย่าลืมนะครับงวดนี้02356จะขาดไม่ได้นะครับข้างบนถ้าไม่มี02356ไม่ถูกหวยนะไม่ถูกหวยแน่นอนนะครับและสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาก็เลขของเราก็เข้าทั้งบนทั้งล่างแล้วก็3ตัวโต๊ดนะครับนะก็ถือว่าเข้าดีทีเดียวนะครับเลขเราเข้าค่อนข้างสม่ำเสมอทีเดียวนะครับเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามก็คงจะเห็นผลงานกันแล้วนะครับว่าของเรานี่แน่นอนขนาดไหนนะครับนะเราไม่ได้โม้ไม่ได้โอ้อวดไม่ได้คุยนะครับนะท่านไปติดตามอยู่ก็คงจะเห็นนะครับของทุกอย่างมันพิสูจน์ได้นะครับท่านสามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับของเรานะไปดูคลิปย้อนหลังได้ว่าของเรานี่เข้าจริงนะครับของเรานี่ดีจริงนะครับไม่ดีจริงเราไม่บอกนะครับไม่ดีจริงเราไม่บอกและสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสมัครสมาชิกนะครับนะก็สมัครมาได้เลยนะครับโดยการแอดไลน์มาที่6449 PA นะครับนะท่านจะได้รับเลขน้อยชุดกว่าใน YouTube ครึ่งหนึ่งนะทั้งบนและล่างและทั้ง3ตัวโต๊ดนะท่านจะได้เลขน้อยกว่าครึ่งหนึ่งนะจำไว้ด้วยนะได้เลขน้อยกว่าใน YouTube ครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นท่านจะได้ประหยัดไปเยอะทีเดียวนะครับท่านสมัครสมาชิกมาเลยนะครับนะโดยการแอดไลน์มาที่6449 PA นะครับแอดไลน์มานะครับนะแอดมาแล้วทักมาด้วยนะครับว่าอยากสมัครสมาชิกแล้วเดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดในการเป็นสมาชิกไปให้นะครับนะก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามผลงานของผมมาตลอดทุกคลิปนะครับนะและสำหรับสมาชิกที่เข้ามาใหม่นะครับนะอย่าลืมช่วยกดติดตามด้วยนะครับและสำหรับท่านที่ต้องการจะดูผลงานของเรานะครับก็เข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับในคลิปนะเพียงท่านเข้ามาใน YouTube แล้วก็พิมพ์คำว่าต้อมอินเตอร์ก็จะเจอคลิปของผมนะครับและสำหรับสมาชิกมาใหม่ก็เข้าไปกดติดตามและกดตรงรูประฆังด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมนำเสนอนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาพบกับสูตรเลขเด่น3ตัวบนในสูตรที่2กันต่อนะครับนะอย่าลืมนะครับสำหรับท่านที่ต้องการสมัครสมาชิกแอดไลน์มาตามนี้นะครับแล้วอย่าลืมนะครับวันนี้นะสำหรับสูตรนี้นะครับสูตรที่1เนี่ย02356ขาดไม่ได้ข้างบนจำไว้นะถ้าไม่มี02356รับรองไม่ถูกหวยแน่นอน100%นะครับนะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับนะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนะครับนะดูแลสุขภาพด้วยแล้วก็พักผ่อนกันเยอะๆนะครับโอเคนะครับขอให้รวยๆกันทุกท่านนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ